สวัสดีค่ะเนยและลูกชายกำลังจะเดินไปที่ไปรษณีย์นะคะวันนี้จะไปส่งจดหมายไปรษณีย์อยู่ไม่ไกลบ้านมากไปค่ะนี่ก็บ้านนี้มันก็อยู่ติดถนนเดี๋ยวยุคนี้เดินออกมากำลังข้ามถนนนะคะบ้านหลังนี้ก็จะขึ้นไปทางนี้นะคะอากาศข้างนอกเย็นมากเลยค่ะเดินไปกลับก็อยู่ประมาณ20 นาทีได้เนาะออกกำลังกายไปด้วยรถโรงเรียนค่ะรถโรงเรียนแต่ละบ้านก็เริ่มมีไฟนี่ก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะข้างนอกหนาวมากเลยขนาดเดินอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นร้านขายไวน์ข้างหน้าเราจะเป็นธนาคารนะซ้ายมือขวาก็เป็นคลินิกรักษาสัตว์หนาวอ่ะสีร้านเสริมสวยก็ตกแต่งสวยเนาะไฟคริสต์มาสร้านขายดอกไม้อันนี้ก็เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะร้านขายของมือสองนี่จะเป็นตู้นะคะตู้บริจาคเสื้อผ้าถ้าเกิดเรามีเสื้อผ้าที่เราไม่ใช้แล้วเนาะไม่ใส่แล้วก็มาบริจาคได้มองไปทางไหนก็มีแต่ไฟตกแต่งเนาะช่วงนี้เข้าสู่เดือนธันวานู่นค่ะไปรษณีย์อยู่ตรงนู้นใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวข้ามถนนไปอีกนิดนึง
นี่ก็จะเป็นนั่นโรงเรียน ที่นี่โรงเรียนเยอะๆค่ะโอเคเนาะเรามาถึงแล้วเราก็จะใส่ซองจดหมายของเราเข้าไปนี่ค่ะแล้วก็ใส่ซองจดหมายของเราไปตรงนี้เลยแล้วเราก็เปิดดูเพื่อความแน่ใจว่าจดหมายของเรามันลงไปในตู้แล้วเสร็จค่ะเรียบร้อยเสร็จภารกิจแม่ลูก โอเคค่ะแล้วก็จะเดินกลับมาเนาะ